บนโซเชียลแชร์แนะนำวิธียืดอายุหูโดยหลีกเลี่ยงการทำงานในที่ที่มีเสียงดังห้ามสั่งน้ำมูกแรงๆหรือกลั้นจามเพราะอาจทำให้เยื่อแก้วหูมีปัญหาและงดแคะหูเองเพราะทำให้เยื่อแก้วหูฉีกขาดได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับหัวหน้าภาควิชาโสตสนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับวิธียืดอายุหูแบบนี้ใช้ได้จริงไหมครับจริงค่ะเพราะว่าในสภาพปัจจุบันเราอยู่ในสถานแวดล้อมที่ความดังมันค่อนข้างสูงถ้าเราจำเป็นที่จะต้องทำงานหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เสียงดังเราควรมีเครื่องป้องกันหู เช่นคนทำงานในโรงงานหรือว่าทำงานในสถานที่บันเทิงก็จะต้องมีเอียร์พลั๊กเพราะว่าเสียงดังทำอันตรายต่อหูชั้นในได้ถ้าอยู่ในที่เสียงดังนานๆจะเป็นยังไงครับเราเรียกว่าการเสื่อมการได้ยินจากเสียงดังซึ่งมี2ประเภทแรกก็คือชั่วคราวยกตัวอย่างเช่นเราไปผับแล้วเสียงดังเนี่ยอยู่ไป 2-3 ชั่วโมงคืนนั้นหรือว่ารุ่งขึ้นเราอาจจะรู้สึกหูอื้อมีเสียงวิ่งในหูถ้าสมมติเราได้พักเต็มที่แล้วเขาหายเป็นปกติอย่างนี้เราเรียกว่าเสื่อมแค่ชั่วคราวแต่ในคนที่ทำงานโรงงานเสียงดังๆอยู่ในสถานที่บันเทิงนานๆซ้ำแล้วซ้ำอีกจะเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการเสื่อมการได้ยินแบบถาวรลักษณะนี้เนี่ยระยะแรกก็ยังไม่มีอาการหูตึงแต่มีอาการของเสียงหวีดในหูก่อนต่อมาก็จะเริ่มการเสื่อมของการได้ยินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นโรคที่เรารักษาไม่ได้เราถึงอยากให้ป้องกันกันมากกว่างดสั่งน้ำมูกแรงๆหรือกลั้นจามอาจทำให้เยื่อแก้วหูมีปัญหาได้ยังไงครับการที่เราสั่งน้ำมูกแรงๆหรือเรากลั้นจามเนี่ยก็จะเกิดแรงดันเนี่ยย้อนกลับไปที่หูชั้นกลางแรงดันอันนี้อาจจะไปดันทำให้แก้วหูเนี่ยมีปัญหาหรือเกิดการทะลุได้การแคะหูเองก็อาจทำให้เกิดการอักเสบและเยื่อแก้วหูฉีกขาดได้เหรอครับถ้าสมมติว่าเราแคะหูด้วยความไม่ระมัดระวังแล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่มันลึกเกินไปก็จะทำให้เกิดการอันตรายต่อท่อรูหูทำให้ท่อรูหูอักเสบหรือในบางรายขณะกำลังแคะหูอยู่มีคนมาเดินชนก็จะทำให้อุปกรณ์นั้นมันทิ่มแทงเข้าไปในท่อรูหูก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของท่อรูหูหรือแก้หูทะลุได้เพราะฉะนั้นไม่ควรแคะหูเองคือขี้หูเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้ามีขี้หูไว้เนี่ยก็จะช่วยปกป้องอันตรายเช่นปกป้องแมลงที่จะเข้าไปในหูให้ความชุ่มชื้นท่อรูหูเพราะฉะนั้นขี้หูเป็นสิ่งที่จำเป็นยกเว้นในบางรายที่ไม่จริงๆเช่นมีการหูอื้อไม่ได้ยินควรจะพบแพทย์เพื่อให้ทำความสะอาดแล้วออกมาที่เขาแชร์ว่าหลังอายุ60ปีการได้ยินจะค่อยๆลดลงทุกปีและทุกๆ1 ใน 3คนมักมีปัญหาการได้ยินจริงไหมครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นแล้วเซลล์หูชั้นในก็จะเสื่อมลงการรับฟังเสียงก็จะลดลงแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับพันธุกรรมถ้าพันธุกรรมเราหูดีแล้วอาจจะเสื่อมช้ากว่าคนอื่นแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยอายุ60ขึ้นไปนี่ก็คือเป็นวัยที่เริ่มเสี่ยงต่อการเสื่อมการได้ยินจากภาวะสูงวัยเพราะฉะนั้นเมื่อวัยมากขึ้นโดยเฉพาะมากกว่า60ปีก็แนะนำว่าควรจะตรวจเช็คการได้ยินกันทุกปีแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับจริงค่ะแชร์ต่อได้ค่ะการดูแลอวัยวะต่างๆอย่างถูกวิธีจะทำให้สุขภาพที่ดีอยู่กับเราไปนานๆนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ชัวร์ก่อนแชร์อย่าแชร์ที่ผิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์